ขออนุญาตถามเด้อเอ้ยตอนนี้เจ้ามีเงินจักพันอยู่ในตีทงเจ้าบ่มีบ่มีเลยมีแต่10,000นี่จะให้วินี่แหละโดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่นะเหลือซื้อข้าวอยากให้ว่าลูกเงิน10,000กีบนี่เนาะเอาไว้ให้ทางเอาไว้ให้หลานเอาไว้ให้หลานโดยคนละ5,000คนละ3ผู้ชายอันคนหนึ่งบลิตบอกว่าแบ่งกันนะลูกแบ่งกันซื้อขนมพี่น้องเอ้ยคือว่าแล้วแม่เพิ่นก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่อยู่ดนเด้อล่ะว่าพี่น้องเนาะเราก็บอกเด้อทางน้าสาวน้าบ่าวก็บอกให้ทางน้องวินี่ออกเรือนว่าซั่นบ่อยากให้อยู่เรือนนี่แล้วเนาะโอ้ยทางน้องวิบ่มีเงินอยู่ผมว่าบ่แม่นเงินของแม่ล่ะเด้บ่แม่นเงินของเขานั่นแหละหายไปหาป้าเมื่อกี้นี่บอกป้าว่าป้าไม่ได้สิตัดเสาให้คอยเด้ก็ว่าอดเอาลูกสู้พี่น้องกราบทักทายสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ไกลหรือสิอยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นครูบาอาจารย์พนักงานทหารตำรวจก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่น้อย Channel คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะพี่น้องแวะเข้ามาเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องวิเพิ่นก็คือ EP 1กับบ่าวลาวเนาะพี่น้องบ่น้อยก็ได้เข้ามาหาเพิ่นก็คือมีเอื้อยท่านนี้ผัวเพิ่นปะเนาะพี่น้องก็ให้เพิ่นนี่อยู่กับญาติพี่น้องเพิ่นเลี้ยงดูแลเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเป็นพิการพี่น้องพิการทางขาไปบ่ได้แล้วก็เพิ่นมีลูก2คนเนาะพี่น้องเนาะก็มี FC เพิ่นก็บอกให้บ่าวน้อยนี่มาเยี่ยมมายามทางน้องวิเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็โอ้ยพี่น้องมันก็หนักพอสมควรนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่นำญาติพี่น้องเพิ่นผัวเพิ่นก็ทิ่มแล้วพี่น้องเนาะไปพี่น้องบอกว่าระยะห่างเดี๋ยวเขาไปหาทางครอบครัวเพิ่นกันเลยว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะนี่เพื่อนเพิ่นไปหน่อยเนาะต่อสบายดีน้อยพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋น้องวิอยู่บ่น้องวิเอาขนมนะลูกคนมันต้นแล้วเมื่อวานนี่ค่อยละมาปลูกอยู่นี่คนมันต้นบ่มื้อนี้หวานนี่แล้วลูกโดยนี่พี่น้องมันต้นแล้วว่าป้าอันเมียระบาบอกว่าเมื่อใดสิอันให้ป้าไปตัดไม้ให้ลุงไปตัดไม้มันเหี่ยวมันขี้แม่เจ้าได้แล้วว่าบอกคนละถามบอกเมื่อใดลูกบอกเมื่อวานนี้น้องพี่น้องก็คือสิให้ทาง FC เข้าใจก่อนเนาะคือเจ้านี่เป็นป้าปุติสามป้าปุติสามเป็นเอื้อยของเมียบ่เป็นเอื้อยของอันน้องโดยเป็นเอื้อยของแหล่เป็นเอื้อยของแม่น้องวิกเนาะโดยเอื้อยปุติสามพี่น้องคงว่าวิอันแม่วิติดกับข่อยนี้โดย2 ปีหลังนี่วิอยู่นำแม่นี่แล้วก็ว่าวิสิไปเลี้ยงแม่บ่ลูกเจ้าใหญ่แล้วผู้ลุงละถามแล้วว่าโดยเป็นเศรษฐกิจอีแม่ข่อยใหญ่เลยป้าข่อยบ่อยู่นำเจ้าแล้วคงว่าอีต้นแม่ละว่าข่อยละมาส่งเอามาอยู่ระเบิงแม่ดีๆนะลูกโดยละว่าและเมียระบาบอกว่านี่ว่ามื้อไหนอันให้ป้าให้ลุงไปตัดไม้ค่ะตัดไม้สีเช้าเอาคงว่ามันเหี่ยวมันขี้เด้คือตอนนี้เพิ่นไปบ่ได้เนาะโดยไปบ่ได้เลยจมขี้จมเหี่ยวโดยเพิ่นได้ใช้แพมเพิร์สอยู่บ่มีเงินลูกบ่มีซื้อแพมเพิร์สโดยบ่มีเงินซื้อก่อนระบาแม่ก็อุกมาลูกป้าก็บ่มีเงินคือกันตัดไม้ก่อนเสร็จเหือนไหนวะขอโทษอันบัดเวลาเพิ่นขี้เพิ่นเหี่ยวเพิ่นขี้เหี่ยวอยู่หั่นเลยบ่แม่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะจมอยู่ปองเลยจมอยู่ปองเลยเลยทางเฮือนเจ้านี่มีผู้ชายจักคนซะผู้ชาย2มีรถไถอยู่บ่รถไถแก่ใหม่โดยมีรถไถหญ้าตัวเองบ่มีเลยเพิ่นเฮ็ดแบบใดนี่ตัดไม้เฮ็ดตูบบ่แม่ในตูบซ้ำอีกก็ได้แล้วบิบอกป้าเมื่อกี้ตะกี้ตูบเพิ่นอยู่พี่เนาะแม่นสิเช้าอยู่นี่คงว่าวิลง 4-5 วันแล้วก็พอดีลมเลยในปวกกินเลยบัดนี้เลยขึ้นไปอยู่เฮือนเจ้าบัดนี้เนาะบ่แม่นเฮือนน้องชายเฮือนน้องไผผู้นี้เฮือนเจ้าก็บ่มี
มันก้อยก็ธรรมดาอยู่ อ่า แต่วิอาศัยอยู่น้ำก้อย แม่อยู่คนเดียวแต่เก่าอ่ะ อ๋อโดยน้องวิอยู่นำเจ้าเนาะผม แม่น เจ้าเป็นผู้เลี้ยงเพิ่นบ่ แม่น เออเจ้าเลี้ยงมาแต่จักปีแล้วเจ้าเลี้ยงมานี่ผ่านมานี่ คงว่ายังน้อยหันแต่พ่อแม่ยังหันอยู่นำน้องคนนี้ โดย กับแลหัน โดย แต่ได้5-6 ปีแหละค่อยเอาไปเลี้ยงไปอยู่น้ำก้อย2-3 ปีนี่แหละ เจ้าไปเลี้ยงอยู่เฮือนเจ้าพุ่น แม่น อ๋อ ของมันยังบ่จักความเบิ่งแม่เด้ ตอนนั้น เลี้ยง ผ่านมา ลูก จัก กุ้ง ปีแล้วซะเจ้าเอาไปเลี้ยงนะจัก 3 ปี 3 ปีที่ นี่ สี่ เนาะ มากลับอยู่แน่ อ๋อปีที่สี่แล้วกลับมาพี่บัดนี้ แม่ เจ้าก็เที่ยวไปเที่ยวมาบ่ แม่เที่ยวไปเที่ยวมาเบิ่งน้องในก้อยนี่อาบน้ำให้สองไอ้น้องอาบน้ำผู้เอื้อยกับ พี่น้องเอ้ย ผู้ที่กับก้อยนี่แหละ ถ้าสมมุติว่าเจ้าบ่ได้ดูแลเพิ่นสิอยู่นำไผบัดนี้ อยู่น้ำเอื้อยคงว่าเขามี4 คนในลูกผู้ชาย อืม น้องก็วิมาอยู่น้ำเอื้อย อ๋อตะกี้ให้ไปอยู่นำเจ้า แม่นคอยก็เป็นผู้เลี้ยงวิกับโดยกับวาย สมัยที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะสมัยเลี้ยง ต้ แล้ อง ว มาปุ๊บพอเสียแล้วก็เอามือรถเขาได้มือเลี้ยง แต่ว่าทั้งพี่เพิ่นยังทันได้เลี้ยงเนาะเจ้า แม่น เลี้ยงคนแรกเลยพี่น้อง แม่ เอ้ น ย คนแรก โอ้ยพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาเจ้าอยู่กับไผเสิในเฮือนน่ะ คนมีลูก3 คนผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิง2ใหญ่เบิดแล้วบ่ ใหญ่มาแล้วอายุ18 ปี14 ปี16 ปี โอ้ใหญ่เบิดแล้วซะเนาะ โดย เพิ่นเอาลูกเอาเมียเบิดแล้วบ่ ยัง ยังเนาะ ยังเข้าเรียนอยู่ เขาโรงเรียนอยู่เขาโรงเรียนนี่ก็ใช้เงินอีกแล้วนี่เนาะแม่นบ่ โดย เจ้าหาหยังแต่ละมื้อ ปลูกมันเนี่ยเอาเสียบปลูก เอาเสียงปลูก เบน เจ้าก้นแล้วระบบมันเจ้าก ลแล้ว ก้น ได้ แล้ว 3 ล้านจอง 3 ล้าน เลย 2อืม แต่ละมือเพราะว่าไผเป็นผู้ให้เงินลูกบ่แลวันละพันว่าและมื้อเช้านี่ละบอกว่าป้าก็บอกว่ามันหีมันเขียวมันขี้มันเหี่ยวสิให้ตัดไม้ให้ก็อยู่บนเก่านี่แล้วว่า อืม แล้วก็บอกปรึกษาลุงก่อนให้ลุงไปตัดให้ลูกบ่ยากดอกเพราะว่าซ้ำสีเช้าอันไปตัดเอาไม่จริงก็ได้เพราะว่าเอ็ดซ้ำเฮ็ดเสมือนบ่เอ็ดก็ได้ก็ว่า เจ้าบ่สะดูแลเราแต่ละมื้อนี่ไผ ค่ จะ อย ดูแล ละขึ้นค่อยนี่แหละมีแต่เอื้อยหั่นแหละ อืม จมขี้ชมเหนียวเอื้อยคนเดียว อืม ล่ะบ่ฮู้หยังเลยเบิ่งแต่แม่วิหั่นแหละก้อยก็สอนตลอดว่าวิเป็นคนดีนะลูก อืม ยามป่าบ่มาเป็นคนดีเราเว้าอิหยังก็บ่ต้องนับถือระบาวคนเคยสั่งเคยสอนลูกบ่แม่นระบาวหาย ระบาวให้ฮู้ก็สอนระบาวในนี้ เออ ระบาวโดยบาก็ว่ากันพ่อแม่ยังมันบ่เป็นในนี้บ่ลูกกันพ่อเฒ่าแม่เฒ่ายังอะลูกบ่เป็นในนี้ก็ว่าอดเอาลูกชู้ๆก็บอกวิในนี้ อืมคือเจ้านี่หักแพงเพิ่นเนาะคือ น้อ ลู ย ก ฮัก เลย แพงซ้ำลูกเลย สำลูกเลย แม่ ว่าซั่นนะเอาไปเลี้ยงแต่น้อย น้อย ๆพี่น้องเนาะอืม แต่ละมื้อมันมาจอบตอนเช้าตอนแลงวิจะกินข้าวกับหยังลูกมันไปโรงเรียนมาแล้ว น้องวิก็อยู่ห้องปอหยัง ป .4 ปสี่เนาะจะให้เงินเพิ่นอยู่บ่ไปโรงเรียน บางเทื่อก็ให้วันละพันบางเทื่อก็บ่ทันมัน อื มันไปก่อนเด้ละพากนำระบาวหันวันละพัน เลยแล้ว บางเทื่อก็ค่อยได้บางเทื่อก็ค่อยบ่มี ขายมันเบิดแล้วเสียเงินน่ะ หมดแล้ว ไปซื้อ ใส่หนี้เวียด ใช่ เอ้ นี่ ย เอ้า ยืมเข้าเวียดฮะสอบ700,000 เอาเข้าเวียด โดยเขาเวียด ไปรับเขา มา มา กินแม่น เออ เมื่อวานนี่ก็เอาอีกสอบหนึง วันนี้เขาเอาอีกซอมหนึง โดยบ่มีให้บ่มีหน้าบ่มีดินเลย เบิดเรียบร้อยเนาะเงินก็ โดย เป็นยังไงคือคือน้องวิตอนนี้เพิ่นไปนั่นเนาะไปเอาขนมจังไง พอแต่ปะมาก็เอาเมียใหม่ไปอยู่เวลา เออเป็นยังไง มาเลยเทื่อมาเพิ่นพ่อแม่ก็บ่ได้ถามมาป้าลูกอยู่ทางใดทางใดบ่ถามจักเทื่อ น้องวิเพิ่นก็มาจะเอาขนมน่ะเนาะมากินสบายดีเด้อลูกหลาน สบายดี โดยคือสิถามน้องวิเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นจังไดความรู้สึกที่เจ้าไปอยู่กับป้าเจ้า เจ้านับถือเป็นแม่อยู่บ่เจ้าเอิ้นเพิ่นแม่บ่หรือเอิ้นป้าหึเอิ้นแม่ บอก บ่ เพิ่นลูก
เจ้าเอิ้นเพิ่นเอิ้นป้าเนาะเจ้าก็แพงเพิ่นอยู่บ่ แพง แพงอยู่เนาะ โดย เพิ่นเลี้ยงเจ้ามาแต่น้อยเพิ่นบ่ โดย เออคืออันนี้เพิ่นก็แพงเจ้าคือกันได้นี่เพิ่นป้าเพิ่นก็ซ้ำแม่ที่สองของเจ้าเด้อหักแพงเพิ่นเด้อโดยอีหลาก็เป็นคนดีผู้ฮู้เด้ออย่าดื้อเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่บอกว่าป้าเขาบอกให้ไปตัดไม้เหือนเขาบอกจะตัดอยู่ใส่ลูกป้าก็บ่มีเงินให้เหือนให้ลูก พี่น้องเอ้ยกระบะทางน้องเพิ่นก็ให้พี่น้อง ข่อยก็บ่มีแหงเงินจะปลูกมันต้นเลยละมาปุ๊บพริหลานบอกความตัวนี้มาบ่มีหดสู่เวทเวียก บ่มีคนเฮ็ดเวียกเลยมีแต่ผู้ไปเวียกเนาะ พี่น้องคันว่ายามพ้นยามผ่าปบขึ้นเฮือนบัดปบถอซองไอ้น้องเนาะ3ไอ้น้องบัดแม่บัดป้าผลพายุมาเด้ ก็ยังมาเนาะ มีแต่อยากได้ให้ลูกเฮือนหลังหนึงจักหลังป้าก็ดีใจแล้ว คือบัดนี้เศษตูบนี่ไผสิมาเฮ็ดให้เจ้า ที่ตอนแม่มาอยู่เนาะ โดย ระบาวกับลุงหั่นแหละ อ๋อ ไปตัดใหม่สีเศร้า มาสิเช้า ค่อยกับเมียระบาวลาวหันน้องไผ่เป็นผู้ขุดคุ้ม และลังกะสีคนละแพนชื่อให้แม่เราโฮมกันชื่อ ผมบ่ซื้อเนาะ โดย4-5 ปีมันก็พวกกินนี่พวกกินมันก็ล้มเลย โดยบัดนี้สิปลูกอยู่ไสบัดนี้สมมุติว่าปลูก มันเก่าหั่นแหละ มันเก่านี่เนาะ น้องชายให้ สิให้ไผปลูกให้ ยังเวียกอยู่สิไปตัดไม้น้องก็ยังเวียก อ๋อน้องยังไปกรีดยาง เลย น้องผู้ชายหั่นบ่ เลย น้องหล่าบ่คนเป็นคน น้องลาได้แล้ว อ๋อน้องคนมาตะ นี่ กี้ ผู้ที่สอง ผู้ที่สอง ที่ให้กับจิมเจ้าหันซอยวิแน่ น้องพี่น้องก็ขอวอนผู้ใหญ่ใจดีน้องพี่น้องเนาะก็ เลย ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าว่าทั้งอันผู้ใหญ่ใจดีสิมาช่วยโชว์กับบ่น้อยก็ยินดีเนาะพี่น้องยินดีที่มาเป็นสะพานบุญให้ทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าทั้งน้องวิเพิ่นแม่เพิ่นเป็นพิการเพิ่นมาอยู่นํป้าเพิ่นทางน้องวินี่มาอยู่ซ้ำเพิ่นไปเลี้ยงแต่น้อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ยังน้อยๆซ้ำแม่คนหนึงพี่น้องที่เพิ่นเลี้ยงน้องวิเพิ่นเนาะน้องวิก็เป็นคนดีบ่ เป็นคนหู เป็นคนฮู้บ่ เวียกยังมีแต่บ่บอกลาก็ไปซอย เอ ซอยว่าอยากได้ยังลูกจะซื้อขนมไปเข้าเรียน แต่ก็เอาเงินให้เพิ่นซื้อขนมอยู่เนาะ แม่นมันละพันบางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้ แพงสำลูกคนหนึ่งเลย โดยแพงอีหลี แพง หมดหัวใจเลยแพง โดยขออนุญาตถามเด้อเอ้ยตอนนี้เจ้ามีเงินจักพันอยู่ในตีของเจ้า บ่มี บ่มีเลย มีแต่10,000นี่อยากให้วินี่แหละโดย โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่นะ เหลือซื้อข้าวอยากให้ว่าลูก จับเงิน10,000กีบนี่เนาะเอาไว้ให้ทาง เอาไว้ให้หลาน เอาไว้ให้หลาน โดยคนละ พี่ 5,000 อง คนละ3ผู้ชายอันคนหนึ่งไปลิด ม บอกว่าแบ่งกันนะลูกแบ่งกันซื้อขนม พี่น้องเอ้ยคือว่าแล้วแม่เพิ่นก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย แม่ก็ไปบ่ได้จำเป็นต้องให้ทางป้า บายลูก พี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นให้โอ้ยพี่น้อง แบ่งกันนะลูกเด้อแบ่งคนละ3,000ลูก จักคนก็ทางปันกันจักคนน่ะ 3 คน โอ้พี่น้อง ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงเด้ผู้หลานวายฮะ น้องพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็ค่อยขายมันก็ว่าใช้หนี้เข้ามาลูกมันว่าป้าก็บ่ซื้อส่งให้ค่อยแน่แล้วว่า ค่อยหนาวเพราะว่ายันแต่ป้าอันเป็นหนี้เขาคำมาถามป้าก็อายแล้วก็ว่าอดเอาลูกหนาวก็อดเอาป้าก็ทุกข์ยากคือกันก็ว่า อืมเดี๋ยวน้องวิกับเวียกเจ้าเฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อน้อง เฮ็ดเวียกตบเสื้อแม่ โอ้ตกเสือแม่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เวียกต้น มันต้นตัดลำมันต้นเนาะ ปลูกมันช่วยป้า ปลูกมันซอยป้าเออ เปิดละถาม ลูกปลูกมันช่วยป้าอยากได้หยังผมเงินให้เจ้าให้เดือนให้แม่โอ้จิจุบปะลูกแล้วว่าจุบป้า10 ปีมันก็จุบแล้วแล้วว่า โอ้ตายแล้วก็ว่า
ยังไงเพิ่นนี่เป็นคนผู้ดีเลยเนาะน้องวิเพิ่น โดย ขยันอะไรพี่น้องเอ้ยน้อง ค่อย เพิ่น ตัดกกเป็นต้นมามีแต่เราค่อยบ่บอกว่าเฮ็ดชอยลูกเราก็จับไปหากระเป๋าใส่ก็ใส่มันนั่นแหละ แบบเฮ็ดเองเลยบ่อยากบอกเนาะ บ่อยากบอกอ่ะ ยังไง มีเราฮู้แล้วว่าจือความเว้าป้ากับความเว้าลุงบอกไปแล้วแล้วว่าจือจำไว้ในหัวใจแล้วก็บ้านนี่แหละ เวลาเป็นคนผู้ดีเด้อลูกเด้อ ใช้ โดยเราก็แพงเพิ่นและเพิ่นก็เป็นแม่ผู้หนึ่งเด้นี่ก็เบิ่งเบิด2คนแหละเจ้าซักเครื่องซักส่งให้เพิ่นเนาะแต่ละมื้อละเว้นเป็นจังไดน้องเป็นจังไดน้าบ่าวก็สิเอาเงินให้พอได้ซื้อแผบสบู่มาซักให้ทั้งแม่เจ้าหั่นแหละ โดย โดยเอาไปซื้อแผบซื้อสบู่เด้อ ใจละลาย นี่แหละต้นทุนชีวิตเราบอกสำคัญก็คือแม่ก็มาเป็นแบบสี่ผัวก็มาทิ่ม เลย เพื่อนใหญ่กับทุกข์ เพิ่นอยากจะถูกใจ โดย เราบอกว่าเอิ้นใหญ่ก็เอิ้นใหญ่ละบ่าวบ่แม่นเอิ้นใหญ่ของข่อยละว่าบาง เพราะว่า มื้อ ไป ก็ว่าเมียละบ่าวบอกว่ามื้อใดลูกว่าเมื่อวานนี้ว่านี่มื้อใดสิไปบอกป้าไปตัดไม้เสาหาไม่จริงหาสีเสาเสียเหือนให้แม่จะได้เป็นขี้เป็นเหี่ยวอยู่ว่าละว่าแต่เก่าก็เฮือนไผเฮือนมันแล้ว ทางนาบ่าวบ่ บ่เมียละบ่าว อ๋อมีนาบ่าว โดย เนี่ยเพิ่นนี่อยู่บ้านใดอยู่บ้านนี้บ่ อยู่บ้านห้วยฮอกพุ่น อ๋อใส่ นี่ได้ผู้นี้หันบอก อ๋อสีแดงนี่ หน่อย โดย เพราะว่าก้อนไม้สิหักเนาะคอยนี่ไปเว้าลำนาวได้ว่าให้วิกับแม่วิไปอยู่นำบ่เบิ่งบ่ดนดอก 4-5 เดือนลาวก็ลงอีกแล้ว เพื่อคอยคายเป็นต้นสิไปตัดเสาไม่จริงเอาแล้วว่าอยู่ได้บ่อยู่ดนเด้อแล้วว่า เอาไปดองเนาะ เราก็บอกเด้อ ทางสาวนาบ่าวก็บอกให้ทางน้องวินี่ออกเรือนว่าซั่น โดย บ่อยากให้อยู่เรือนนี่แล้ว โดย เนาะโอ้ยทางน้องวิบ่มีเรือน ผ อ ม ยู่ ว่าบ่แม่นเงินของแม่ละเด้ บ่แม่นให้ของ เงินของเขา โดย นั่นแหละหายไปหาป้าเมื่อกี้นี่บอกป้าว่าป้าไม่ได้ที่ตัดเสาให้คอยเด้ก็ว่าอดเอาลูกชู้ๆบ่ต้องพังความเขาขอยก็ว่านั่นนี่ อดทนก่อนเด้อน้องเด้อ ก็บอกวานนี่บ่ลูกบอกวานนี่บ่ลูก เดี๋ยวบ่าวเป็นกำลังใจให้ เอ้ย ทนสู้ ใจ จั ละ งหน่อย ลาย เป็นจังได อดเอาลูก เดี๋ยวทางนาบ่าวก็สิไปประชาสัมพันธ์ทางทีมงานว่าเพิ่นสิเอาจังใดเนาะพี่น้องเนาะอดทนรอจะน้อย ได้ลูก โอ้ยพี่น้องตะกะบากกระเบาะเพิ่น นาบอกเมื่อวานนี่บ่ลูก เพิ่นเว้าเมื่อวานนี้เนาะ แล้ววานนี่ได้ลูก แต่ว่ามันขี้มันเหนียว เออ แล้วว่าให้ลงไวๆบ่ลูก โดย เวลาก็ไปหาป้าเลยเนาะ มาบอกป้าเพราะว่าหลายมื้อหลายวันแล้วข่อยก็บ่ถามลาวเด้ข่อยมาซื่อ เจ้าก็จะพึ่งให้เพิ่นเด้อ ๆหน่อยบ่เอาไว้โนใจลูกเอาลาไว้โนใจ ไปหายไปด่าเพิ่น บ่ จะอดไว้เสีย บ่ ก่อน บ่เคยเถียงกัน เพราะว่าข่อยเป็นเอื้อยเราเป็นไผเด้ เพราะว่าเฮาก็มาอยู่นำเพิ่น เล นะ ย เพิ่นก็อยากเว้าอยากให้น้อยหนึงครับ เลย เพิ่นเนาะ เลย อะไรก็อดชาอด เลย รอไปก่อนจะน้อย เราว่ากันวิบ่อยู่หากนี่สิไปชงไปวิอยู่ทางไหนเราว่าก็เราก็บอกแล้วบอกแจงๆแล้ว อ๋อน้องพี่น้องเนาะ ถ้าก็ฮู้เขาบอกว่านี่ให้วิเฮ็ดเงินไว้ๆเอาสิหาเงินไปใช้ก็ว่าบ่มีเงินเฮาจะซื้อหลังอาสีง่ายลูกจู่ๆ มิ ลู ด ก แล้วมิดลามิดน้อยทางน้ำเบาก่อนเนาะน้ำเบาก็สิให้น้ำได้บาดนี้เนาะโอ้จังได๋ล่ะเดี๋ยวเนาะต้นทุนบ่ซ้ำกันเนาะ โดย จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องวิแล้วก็ทั้งเอ้ยทั้งขออนุญาตทำชื่อเอ้ยจังได๋บ่ สื่อตอง สื่อตองเนาะ เพราะว่าแม่วิเป็นจำปองเด้ สื่อตองบ่เจ้า โดย จักปีแล้วเจ้าเนาะ อายุ30ปลายเลย35 35เอ้ย น้อย เอ้ยตองซะเอ้ยตองเนาะโดยสื่อวายเนาะ แม่น้องวิ เออ ผู้ที่สาม อันก็เป็นลูกหลานเพิ่นบ่ โดย เพิ่นก็ยังบ่จักทั้งดอกเนาะ บ่ฮู้ บ่ยังดอก โดย มีแต่ทั้งน้องเพิ่นนั่นแหละรู้จัก แต่ ควมแล้ว ดื้อๆหน่อยหนึง อายุน้องเพิ่นจักปีก่อนน้อง จะ9 ปีแล้ว 9ปีเนาะ โดย รู้จักควมเลยได้ค่ะ โดย เพิ่นรู้จักเวียกรู้จักงาน โด เจ้าย เนาะ
อ้ายเอาจะได้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อเด้อเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อไหนจะว่ากันใหม่โดยขอบใจเด้อ โดย โดยเป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นสู้ๆเด้อน้องเด้อ โดย เดี๋ยวนะเบากลับไปก่อนเดี๋ยวไปพัวพันทางทีมงานก่อนเนาะ โดย แล้วจังไดโอเค โด ได้ ยแต่ละลายอันที่ได้แม่งเด้ โด อย สุขภาพแข็งแรงเด้อ เนาะพี่น้องโอ้ยเรื่องราวเพิ่นก็เป็นตะกะบะกระเบาะเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยทางญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากให้อยู่เฮือนแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ามีทางแม่น้องวิกอะไรเนาะพี่น้องเพิ่นป่วยโซอยู่เทิงก็คือเพิ่นว่ามิ้นขี้มิ้นเหนียวหั่นแหละพี่น้องเนาะอยากให้ออกเฮือนออกซ่านเพิ่นว่าซั่นซะอันนี้ก็คือกระต๊อบเก่าเพิ่นเนาะพี่น้องนี่กระต๊อบเก่าที่เพิ่นอยู่ตะกี้ตะก่อนเพราะว่าเพิ่นปะตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละอันนี้แหละพี่น้องไงน้องพี่น้องเรื่องราวก็สิประมาณนี้น้องพี่น้องทางทองวิเพิ่นก็โอ้สงสารเอ็นดูเพิ่นนักพอสมควรเนาะชีวิตเพิ่นก็ได้บ่มีบ่อนอยู่แถมมาเป็นแบบซี่อีกทางพ่อทางแม่เพิ่นก็ได้เลิกลากันน้องพี่น้องแม่เพิ่นก็ป่วยผัวก็หนีปะว่าซั่นซะเนาะมีเหลือแต่ลูกเพิ่น2คนอยู่นำญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากให้อยู่นำแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็สมมุติว่าน้องวิก็บ่มีที่อยู่ไว้ง่ายซะสมมุติว่าเพิ่นให้ออกเรือนหั่นเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องวิแล้วก็บ่น้อยนี่เด้อเนาะพี่น้องเนาะก็วอนทางผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเนาะเมตตาสงสารพี่น้องเนาะโดยซะพี่น้องก็พอกันอีพี่ดาเนาะว่าจังได๋บ่น้อยก็สิไปปรึกษาทางทีมงานก่อนบ่น้อยก็บ่สามารถช่วยสู้ทางน้องวิได้เกินตัวเนาะพี่น้องเนาะบ่น้อยก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยเป็นคนธรรมดาอาสามาเป็นสะพานบุญครั้งแรกพี่น้องเอ้ยบ่น้อยก็ได้เนาะมาทางทีมงานบอลลี่แล้วก็ทางอาจารย์ลาวหั่นแหละพี่น้องเนาะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอเคสำหรับพี่น้องพ่อกันอีพีหน้าสำหรับอีพีนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี